กิจกรรมของพวกเราในวันนี้ที่เมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีก็คือนั่งเรือชมเมืองนะคะซึ่งในช่วงระหว่างเวลาที่พวกเรามาเที่ยวเมืองอิสตันบูลเนี่ยกิจกรรมพวกเราก็ได้ทำหลายอย่างไปชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆสถานที่น่าสนใจต่างๆในเมืองอิสตันบูลนะคะโดยการเดินชมเมืองทั่วๆไปแล้วก็มีนั่งรถบัสชมเมืองนะคะหรือ Hop on Hop off ซึ่งตอนที่เราซื้อบัตรซื้อตั๋วรถบัสชมเมืองหรือ Hop on Hop off เนี่ยเราซื้อเป็นแพ็กเกจที่รวมเรือด้วยนะคะเรือก็คล้ายๆกับรถบัสนั่นแหละค่ะคือตอนที่เรานั่งรถบัสชมเมืองเนี่ยรถบัสก็วิ่งไปตามถนนใช่ไหมคะเราอยากลงชมจุดท่องเที่ยวหรือจุดที่น่าสนใจตรงไหนเราก็ลงเสร็จแล้วเราก็ขึ้นรถบัสอีกรอบใหม่ได้หรือรอบต่อไปได้อะไรประมาณนี้ส่วนเรือก็เช่นเดียวกันค่ะก็คล้ายๆกันเป็น Hop on Hop off คือพอเรือจอดเทียบท่าไม่ว่าเขาจะไปจอดเทียบท่าไหนเราอยากลงจากเรือแล้วก็ไปเดินชมเมืองในโซนนั้นบริเวณนั้นที่อยู่ใกล้ท่าเรือเราก็ขึ้นฝั่งไปเดินเที่ยวหลังจากนั้นก็มารอลงเรือในท่าที่เราจะลงตรงนั้นนะคะลักษณะก็คล้ายๆกันกับรถบัสนั่นเองนะคะและกิจกรรมของพวกเราในวันนี้ก็เริ่มต้นตรงท่าเรือตรงนี้เป็นคือจุดจอดที่1ของเรือนะคะตามพวกเราไปค่ะว่าบรรยากาศในการนั่งเรือชมเมืองอิสตันบูลจะเป็นยังไงบ้าง
สถานีที่พวกเราเริ่มต้นเลยค่ะสถานีที่1นี่นะคะฝั่งโน้นก็เป็นโบสถ์มองไปสวยงามจริงๆนะคะฝั่งโน้นก็เป็นท่าเทียบเรือเช่นกันแล้วก็ข้ามไปก็เป็นสะพานนะคะวันนี้ก็ถือว่าจบทริปทางเรือของพวกเราในการชมเมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีค่ะเรือก็ไปแล้วนะคะเขาบอกว่าทริปของพวกเราเนี่ยที่พวกเราซื้อคล้ายๆกับซื้อ Hop on Hop off ซื้อรวมกับรถบัสทัวร์นะคะซิตี้ทัวร์อย่างเงี้ยค่ะเราซื้อทั้งรถบัสแล้วก็เรือร่วมกันแต่เขาบอกว่ามีวันละเที่ยวที่เราใช้บริการก็คือ 14:40 นาทีจนกระทั่งถึงเวลา 16:40 นาทีนะคะวันนี้ก็จบทริปเพียงเท่านี้ค่ะก็เป็นแล้ววันนี้จบทริปโดยทางเรือของพวกเรานะคะใช้เวลาไปกลับประมาณ2 ชั่วโมงในการนั่งเรือชมเมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีนะคะผู้โดยสารที่นั่งเรือไปเที่ยวกับพวกเราก็ไม่น้อยนะคะได้บางส่วนบางตอนทยอยกันออกจากเรือนะคะ